วันนี้เพชรจะมาพูดถึง The Best of Year ในปีนี้นะครับผมจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยกาแฟส้มทุกคนฝึกฟุตบอลแล้วก็ทำงานในด้านการเป็นนักฟุตบอลคอนเสิร์ตในปีนี้เนี่ยมีเยอะมากเจอคนร้ายจะเข้ามายิงเจ้าของร้านสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของเพชรพิกนะครับวันนี้นะครับเพชรจะมาพูดถึง The Best of Year นะครับของปี 2022 ของเพชรนั่นเองนี่ก็จะเป็นคลิปแรกสำหรับการทำ The Best of Year นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของที่ชอบในปีนี้แล้วก็โมเมนต์ต่างๆที่แบบว่าเพชรได้ทำงานหรือว่าอะไรต่างๆในปีนี้ก็จะมาพูดเล่าให้ทุกคนฟังในปีนี้นั่นเองนะครับเรามาพูดถึงเรื่องเมคอัพกันก่อนละกันนะครับผมปีนี้ก็ทำงานเยอะอยู่นะครับผมเมคอัพก็สำคัญเนาะแต่ว่าเมคอัพที่แบบเพชรใช้ประจำเลยนะครับผมก็คือคอนทัวร์เพชรเนี่ยเพิ่งค้นพบในปีนี้แหละแล้วเพชรชอบมากนะครับผมสำหรับตัวนี้เลยนะครับผมเพชรเนี่ยชอบสีนี้มากอันนี้ก็คือเป็นกล่องที่3แล้วที่ซื้อมานะข้างในก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็แบบมีแปรงอันเล็กๆแบบนี้ให้ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยสีที่เพชรใช้เป็นสี02นะครับผมข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ว่าจะเป็น3สีซึ่งก็แบบเวลาใช้ก็จะแบบใช้2อันเนี้ยซะส่วนใหญ่นะครับนี่ก็เป็นอันที่แบบเพชรใช้เป็นประจำเลยนะครับผมสำหรับคอนทัวร์นั่นเองอันนี้ก็เป็นอันที่3แล้วที่ซื้อมานะครับก็คือติดใจ คือมันเหมาะสำหรับผู้ชายอ่ะก็คือผู้ชายสามารถใช้ได้ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้มันแต่จะดูอ่อนสำหรับผู้หญิงไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับผู้ชายเพชรว่ามันเป็นไอเทมที่ควรจะต้องมีเลยนะครับแล้วก็เมคอัพอีกอย่างหนึ่งที่เพชรอยากแนะนำนะครับผมก็คือเป็นพาเลตอายแชโดว์ที่เพชรใช้เป็นประจำทุกคนเห็นคลิปแต่งหน้าก็น่าจะเห็นอยู่แล้วสำหรับอายแชโดว์ของ Wet n Wild นะครับผมเป็นพาเลตนี้เนาะตอนที่ได้อันนี้มาก็คือเป็นตอนที่เพชรเนี่ยไปเจอมันลดราคาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสีมันเยอะว่ะแล้วมันก็ดูคุ้มอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะซื้อมาสีที่เพชรใช้บ่อยคือสีน้ำตาลอันเนี้ยแล้วแบบมันเยอะมากอ่ะแล้วกว่าจะหมดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบแบบตัวนี้นะครับสำหรับ Wet n Wild สี Lost in the Air นะครับผม E758สำหรับเมคอัพเอาจริงๆชอบแค่นี้อันอื่นมันก็แบบใช้เป็นปกติอยู่แล้วแป้ง Chanel หรือว่าอีกอันนึงอันนี้เพิ่งค้นพบแล้วแบบชอบเลยเป็นที่เขียนคิ้วของผู้ชายนะทุกคนเป็นแบบ Intuit Men อ่ะอันเนี้ยก็คือหมุนถูกปะล่ะหมุนออกมาเป็นแบบนี้อีกด้านหนึ่งมันก็คือนี่มันดูแบบโอเคมากอ่ะปื้ดเดียวคือเห็นเลยดูปื๊ดเห็นไหมเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับผู้ชายตอนแรกปกติเพชรใช้ Idolo ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีขายแล้วอ่ะงงสำหรับเมคอัพก็จะมีเท่านี้นะครับทุกคนอีกอย่างที่ทุกคนอยากจะรู้แน่นอนสกินแคร์ จะบอกว่าในปีนี้เพชรใช้สกินแคร์น้อยลงมากเพราะว่าขี้เกียจอะไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีก็ขี้เกียจว่ะทุกคนก็เลยแบบใช้สกินแคร์น้อยนะครับผมแต่ว่าตัวที่เพชรใช้เป็นประจำและใช้บ่อยแล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆแล้วก็ยังใช้อยู่นะผมก็คือครีมกันแดดเนี่ยเมื่อก่อนก็เปลี่ยนมาเยอะมากว่าแบบเราจะใช้อันไหนดีจะใช้อันไหนดีอะไรเงี้ยจนสุดท้ายนะครับผมมาจบที่นี่เลยL'Oreal นะครับผมอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่แบบเพิ่งออกมานะผมเป็นสีแดงแต่ว่าก่อนหน้านี้เพชรใช้เป็นสูตรสีเขียวนะครับผมรู้สึกว่ามันก็ดีแล้วแหละสำหรับสูตรแมตต์แต่ว่าอันนี้มันออกมาแล้วเพชรลองไปเทสดูอันนี้มันจะดูแบบเหลวกว่าแล้วอันนั้นมันจะดูข้นกว่าแล้วเวลาแบบเราใช้2ข้อแล้วเวลาเราทาครีมกันแดดเข้าหน้าอะไรเงี้ยมันหมดเร็วก็เลยรู้สึกว่าลองเปลี่ยนมาใช้สูตรนี้ซึ่งสูตรนี้มันก็โอเคเหมือนกันนะครับผมดูบางเบาแล้วก็ดูใช้ได้ตลอดวันไม่วอกด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ถ้าเกิดอยากลองก็ลองไปซื้อกันนะครับเพชรยังมีปัญหาเรื่องผิวหนังอยู่แล้วสำหรับการเป็นเซตเดิมนะครับผมเพชรก็เลยใช้ตัวนี้บ่อย Physio Gels สำหรับคนที่มีแบบปัญหาแบบผิวแดงๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยตอบโจทย์นะครับผมลองใช้ดูได้นะครับผมแล้วก็อันเนี้ยเพชรได้มาจากการรีวิวทุกคนแล้วเพชรก็ได้แพ็กเกจมาสำหรับตัวของซูวาซูนะครับผมนี่ปกติแล้วเพชรไม่เคยใช้ของซูวาซูเลยทุกคนพอได้มาลองใช้มันดีนะเพชรไปออกงานหนึ่งของรุ่นน้องอะไรเงี้ยแล้วเพชรก็ได้ตัวเทสเตอร์มาเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งมันดีมากเลยนะทุกคนก็เลยงงว่าตอนแรกทำไมคนใช้เยอะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แบบมีเงินขนาดที่ต้องไปซื้อเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยว่าได้ลองใช้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ปรับผิวหน้าได้ดีอะไรเงี้ยด้วยความที่เพชรก็เป็นคนผิวแบบผิวผสมแต่ขาดน้ำเข้าใจปะเป็นผิวแบบอีหยังวะเอาประมาณหนึ่งตอนนี้ก็คือแห้งมากนะครับผมพอเข้าหน้าหนาวแล้วอะไรเงี้ยอันต่อไปอะไรดีน้ำหอมที่ชอบละกันเบสเฟเวอริตตลอดกาลและนานเธอนะครับผมก็อยากแนะนำอยู่เหมือนเดิมก็คือตัวนี้เลยนะครับผมArmani Coach นะครับผมผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีเนาะที่เธอชอบเพราะมันเป็นกลิ่นที่มันไม่ได้แบบเข้มเกินแล้วมันก็ไม่ได้หวานเกินมันมีความเป็นผู้ชายนุ่มนวลแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบกลิ่นนี้ที่สุดชอบมาโดยตลอดชอบกว่า Chanel อีกเมคอัพแต่แล้วสกินแคร์เสร็จแล้วไปกันต่อที่นี่ดีกว่า
ของกินทุกคนนั่นก็คือสิ่งนี้จ้าอะไรจ๊ะกาแฟส้มทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะทุกคนแต่ว่ากาแฟส้มคือที่ในปีนี้ก็คือกาแฟส้มป้ากาแฟส้มมาสุดๆเมื่อก่อนเพชรเป็นคนไม่กินอเมริกาโน่เลยเพราะรู้สึกว่ามันขมจนพอเราออกกองพอเราทำนู่นทำนี่มันก็ทำให้ได้รู้ว่าการที่เรากินกาแฟนมนั้นมันจะอ้วนนะจ๊ะเราก็เลยเริ่มหาวิธีการกินอเมริกาโน่ว่าจะกินยังไงดีซึ่งกินครั้งแรกบอกเลยว่าจะอ้วกแตกเพราะว่ามันขมนะฮะเราก็เลยต้องเริ่มหาสูตรมันก็จะมีแบบอเมริกาโน่น้ำผึ้งอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวเราก็เลยลองกินแล้วก็มันใช่ว่ะเราก็แบบกินอเมริกาโน่น้ำผึ้งมาตลอดอะไรเงี้ยจนหลังๆอยู่ดีกาแฟส้มก็บูมขึ้นมาแล้วก็เลยปักหลักที่อเมริกาโน่ส้มถ้าเกิดไปคาเฟ่ไหนแล้วเจอก็คือต้องซื้อและอย่างหนึ่งก็คือพีชก็ดีอเมริกาโน่ใส่กับพีชอเมริกาโน่ใส่กับส้มเอาจริงๆเพชรอาจจะเป็นคนที่ติดกาแฟผลไม้ในใจในปีนี้แนะนำเลยอเมริกาโน่ส้มสำหรับคนที่แบบกินกาแฟยากๆแต่ว่าอยากลองกินอะไรเงี้ยเพชรว่าอเมริกาโน่ส้มโอเคเลยนะฮะเราพูดถึงกาแฟแล้วเราต้องกินกับเบเกอรี่เอาจริงๆเพชรเป็นคนกินเบเกอรี่เยอะมากเราก็สั่งออนไลน์มาเยอะมากแล้วเวลาที่เราต้องสั่งกาแฟในช็อปออนไลน์ทุกคนมันจะต้องมีแบบราคาที่มันจะต้องแบบถึงเคยเป็นป่ะแบบเราอยากกินแค่นี้แต่ว่าถ้าเกิดมันซื้อถึงเท่านี้มันจะได้ส่วนลดซึ่งเราก็เลื่อนดูแล้วก็เจอร้านนี้ซึ่งมันอยู่ใกล้สุดอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบอยากลองครัวซองเพราะว่าเรากินครัวซองอัลมอนด์ของ Starbucks เราชอบแต่ว่าเรารู้สึกว่าบัดเจ็ตของเราไม่ได้ถึงขนาดในการที่จะต้องสั่งกาแฟของ Starbucks ทุกวันก็เลยสั่งของที่นี่ซึ่งกาแฟพันธุ์ไทยอยากจะแนะนำทุกคนว่าลองไปกินสิ่งนี้นั่นก็คือครัวซองชาไทยจ้าดูไส้ข้างในดิเห็นปะสุดปังอยู่นะนี่ได้บอกว่าเป็นอัลมอนด์ด้วยอันนี้ราคาแบบ30 กว่าบาทเนี่ยแหละถ้าที่เป็นจำไม่ผิดนะซื้อมากินครั้งแรกไม่ได้คาดหวังทุกคนแต่ว่ามันอร่อยมากเนี่ยไม่สปอนด้วยอันนี้ไม่สปอนอันนี้แบบบอกจริงๆว่ามันอร่อยนะฮะในปีนี้เนี่ยก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เพิ่งออนแอร์ไปอย่าง My Coach ตะลุมรักตะลุมบอลนะครับผมถือว่าเป็นผลงานหนึ่งที่เพชรก็ภาคภูมิใจมากๆเพราะว่ามันเป็นผลงานที่แบบเราไม่ได้เป็นคนที่เตะฟุตบอลขนาดนั้นอะไรเงี้ยจนเราต้องมาฝึกฟุตบอลแล้วก็ทำงานในด้านการเป็นนักฟุตบอลจริงๆแม้กระทั่งการเพิ่มหุ่นของตัวเองก็ต้องออกกำลังกายมากขึ้นฟิตเนสมากขึ้นมันเป็นผลงานที่เราน่าจดจำได้ร่วมงานกับเพื่อนๆหลายคนน้องๆหลายคนแล้วก็ร่วมกับนักแสดงแบบรุ่นใหญ่เยอะมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นผลงานที่เราประทับใจแล้วก็เป็นผลงานที่เหมือนได้โชว์ทักษะการแสดงจริงๆนะครับผมสำหรับในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูนะผมก็ไปดูกันได้ที่แอปพลิเคชัน View เลยนะครับสำหรับ My Coach ตะลุมรักตะลุมบอลเนาะก็ออนแอร์ไปจบเรียบร้อยแล้วสำหรับ16 EP นะครับเรามาพูดถึงคอนเสิร์ตกันดีกว่านะครับผมสำหรับคอนเสิร์ตในปีนี้เนี่ยมีเยอะมากแล้วก็ทุกคอนเสิร์ตถือว่าประทับใจมากๆเลยนะครับคอนเสิร์ต K-pop Master นะครับผมซึ่งจะได้เจอ Treasure แบมแบมแล้วก็แจ็คสันนั่นเองนะครับคอนนี้ก็จะเป็นคอนแรกที่เพชรได้เจอ Treasure เลยก็ถือว่าเป็นคอนที่เก็บตังค์มานานมากแล้วเพชรก็จ้างกดด้วยเพราะว่าเป็นบัตรคอนเสิร์ตแรกไม่แน่ใจว่าต้องยังไงก็เลยจ้างกดด้วยแล้วก็กดเองด้วยแต่ว่ากดเองไม่ได้แต่ว่าร้านที่จ้างกดเนี่ยเขากดให้ได้นะครับผมตอนแรกตั้งใจจะไปในราคา 6,500 แต่ว่าเขากดให้ได้ราคา 5,500 แต่ก็ใกล้เหมือนกันซึ่งครั้งนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะเป็นการเจอ Treasure ครั้งแรกฟีลแบบเฮ้ยจะได้เจอพาร์คจองอูแล้วอ่ะเอาจริงวันนั้นคือไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าแค่ได้บัตรก็ดีแล้วอ่ะจองยากมากซื้อยากมากการที่ได้ไปก็คือคุ้มแล้วอ่ะเอาจริงๆงานนี้แทบจะไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่เลยนะสำหรับคอนนี้เพราะว่าไฟก็มืดควันก็เยอะเป็นคอนอะไรไม่ได้ประทับใจเลยนอกจากศิลปินก็คือศิลปินน่าประทับใจที่สุดนะครับผมสำหรับคอนนี้เนาะก็ในคอนนะครับผมก็ได้ดูคอนเสิร์ตยาวเลยได้เห็น performance จริงๆแล้วของ Treasure แล้วก็มีช็อตที่แบบจองอูเดินมาหาใกล้ๆมันเป็นวินาทีที่แบบโคตรจะดีเลยทุกคนมันดีมากๆอ่ะคือแบบเห็นศิลปินของตัวเองแบบมายืนโบกมืออยู่ใกล้ๆหันมาแบบมองใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยคือที่นั่งเพชรมันไม่ได้ใกล้สเตจขนาดนั้นแต่ว่าทางเดินที่เดินมามันมีความใกล้ประมาณนึงแล้วน้องก็เดินมาสเตจลองเยอะอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ดูเหมือนแบบใกล้แล้วก็แบบอุ้ยได้เห็นหน้าแบบน่ารักทุกคนเลยนะครับผมสำหรับเทเชอร์แต่ว่าเราก็ประทับใจจองอูที่สุดอยู่แล้วนะครับคอน AB6 นะครับผมก็เป็นแฟนมีตนะครับผมสำหรับ AB6 แต่ว่าครั้งนี้น่าเสียดายตรงที่อูจินมาไม่ได้เพราะว่าติดโควิดนะครับผมก็เลยเจอแค่3คนก็คือดงยอนแดวีแล้วก็อุ๋งนั่นเองนะครับผมคอนนี้นะผมเพชรก็ซื้อบัตรในราคา 6,000 นะครับเป็นบัตรราคาเดียวที่ได้ออลไฮทัชเราก็เลยต้องแย่งชิงบัตร
นี้นะครับเป็นครั้งแรกที่จองบัตรเองแต่เกือบร้องไห้อยู่ประมาณนึงกลัวไม่ได้เพราะว่าต้องจองให้เติ้ลด้วยนะครับบอกเลยว่าคอนนี้เป็นคอนที่จัดงานดีมากแล้วก็ ABC ทุกคนก็คือร้องเพลงได้ดีมากร้องเพลงสดทุกเพลงเพอร์ฟอร์แมนซ์ดีทุกเพลงแล้วก็ใส่ใจแฟนคลับมากเลยนะครับแล้วก็คอนนี้นะผมเพชรได้สิทธิ์กรุ๊ปโฟโต้ด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้สิทธิ์กรุ๊ปโฟโต้ดีใจมากๆแล้วก็ได้อยู่ใกล้น้องดงยอนด้วยนะครับผมสิ่งที่ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนไฮทัชอะทุกคนก็ทักทายแฟนคลับอย่างน่ารักมากดงคือน่ารักมากอะคือเป็นเมนคนแรกที่เราตามอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้มาเจอตัวจริงอะแตะมือแล้วมือน้องนิ่มมากน้องคุยแบบคุยแบบนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบมันมีอะไรอิมแพกมากๆตอนที่น้องคุยกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็พอขึ้นไปกรุ๊ปโฟโต้อีกรอบนึงอ่ะมันเหมือนได้คุยมากกว่าเดิมเพราะว่าน้องจำเราได้มันเลยแบบรู้สึกappreciate กับน้องมากๆเลยสำหรับครั้งนี้กับศิลปินที่เราชอบคนแรกเลยอะไรเงี้ยคอนต่อไปลาลาพาคอนเสิร์ตคอนนี้นะผมก็จะได้ไปเจอกับ AB6 ครบทีมก็คือเจออูจินตัวจริงหล่อมากทุกคนหล่อแบบโคตรหล่อเลยคอนนี้นะครับผมเพชรได้อยู่ตรงบัตรหลุมแล้วเพชรเนี่ยก็คือเลือกตรงที่สเตจรองเลยมั่นใจว่าศิลปินหลายๆคนก็น่าจะต้องเดินมาตรงนี้วันนั้นในคอนจะมี Gravity Mantra X AB6 แล้วก็โซมีนะครับผมในรอบของเพชรเนาะซึ่ง Gravity ขึ้นก่อนแล้วเพชรไม่เคยรู้จัก Gravity มาก่อนเลยซึ่งเพชรเนี่ยโดน Gravity ตกจากคอนนี้เนี่ยแหละครับทุกคนเป็นวงที่ขึ้นมาแล้วพูดคำเดียวกับเพื่อนข้างๆว่าหล่อจังวะวงอะไรทำไมหล่อขนาดนี้คืองงไปเลยเพราะว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยตามอะไรเงี้ยช็อตที่ทำให้เราโดนตกเพราะว่าน้องๆทุกคนเดินมาสเตจรองแล้วเพชรหยุดติดเลยก็เลยถ่ายคลิปมาถามว่าทำไมเพชรถึงโดนจองโมตกไปดูคลิปนี้เลยเป็นไงทุกคนตอนกลับมาเช็คเทปใครจะไม่โดนตกเจอคลิปนี้เข้าไปอะ ถูกไหมไม่ใช่แค่จองโมนะพี่เซริมแอลลอนคือแบบใกล้มากใกล้จนแบบคนหัวลุกอะเกิดมาในชีวิตไม่เคยไปคอนเกาหลีแล้วแบบอยู่ได้ใกล้ขนาดเนี้ยเราสนใจวงนี้มากๆเลยสำหรับ Gravity จากคอนนี้นะครับซึ่งก็เลยทำให้เพชรเนี่ยต้องไปติดตาม Gravity ต่อนะครับผมก็เสียดายตรงที่ดงไม่ค่อยเดินมาตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ว่ามีเดวีลงมานั่งเลยตรงที่เพชรยืนอะเดวีลงมานั่งเลยทุกคนใกล้มากหลังจากโดน Gravity ตกก็ต้องไปไหนต่อครับคอน Gravity นั่นเองนะครับผมก็คือต่อจากนั้นประมาณแบบไม่ถึงเดือนก็คือมีคอน Gravity ตอนแรกตั้งใจจะเก็บไปเอาบรรยากาศเพราะว่าคอนเนี้ยก็คือ all high touch ซื้อบัตรราคาไหนก็ได้ high touch ทั้งหมดบอกเลยว่า performance ของ Gravity ทุกเพลงดีมากๆดีแบบดีมากถ้าใครไม่เคยเจอ Gravity มาก่อนหรือว่าไม่เคยรู้จัก Gravity แล้วมาดู performance มาดูคอนเพชรรับรองเลยว่าโดนตกแน่นอนเพราะว่าเป็น performance ที่ดีมากแล้วดีทุกเพลงซึ่งคอนนี้เพชรก็ได้สิทธิ์กรุ๊ปโฟโต้อีกแล้วนะครับแบบงงเลยว่าอ้าวได้อีกแล้วว่ะคอนนี้เพชรก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสีผมเพื่อที่จะไปเจอน้องจองโมเลยเพราะว่าเราได้ประสบการณ์มาแล้วว่าถ้าเกิดเราทำตัวเด่นน้องจะจำเราได้ก็เลยเปลี่ยนสีผมเลยนะครับผมเป็นสีแบบสีส้มเลยพูดถึงตอนไฮทัชละกันก็คือไฮทัชทั้ง9คนอะมือทุกคนนิ่มอีกแล้วทุกคนตั้งใจทัชมากเลยนะสำหรับน้องๆ Gravity ทุกคนอะจองโมก็คือแบบทัชไปแล้วจองโมก็แบบบายบายตามอย่างเงี้ยความน่ารักของจองโมอะตอนถ่ายกรุ๊ปโฟโต้เพชรก็คือได้อยู่ตรงกับจองโมอะไรมันจะขนาดนั้นก็คือเป็นอะไรที่ฟินมากเพราะแบบโอ้ยได้อยู่ตรงน้องอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นคอนที่ประทับใจนะครับหลังจากคอนนี้แหละครับผมก็เลยทำให้เพชรเนี่ยได้เปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับงานใหม่ที่ถือว่าเป็น the best of work ในปีนี้เลยนะครับผมนั่นก็คืองานที่เพชรจะต้องพา Gravity ไปเดินเที่ยวสยามใครมาจะคาดคิดว่าในปีนี้เราจะได้พาน้องไปเดินเที่ยวสยามอะเราเพิ่งดูคอนเขาเราเพิ่งชื่นชอบเขาแต่ว่าเราต้องไปใกล้ชิดเขาไปพูดคุยกับเขาพาเขาไปเดินสยามโคตรดีทุกคนงานนี้ให้เราไปทำงานเป็น MC เนาะก็คือในวันนั้นเพชรก็ต้องมีหน้าที่พาทุกคนไปชิมอาหารไปแนะนำอาหารพาไปชิมว่าร้านนี้เป็นยังไงร้านนั้นเป็นยังไงซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นคลิปแล้วนะครับผมสำหรับงานนี้เนาะมันเป็นวันที่ฟูลฟิลมากเลยนะทุกคนแบบจากคนหนึ่งที่แบบเป็นติ่งวงเนี้ยแล้วต้องมาทำงานกับเขาอะคิดดูว่าต้องกั้นใจแค่ไหน ก็ขอบคุณโอกาสหลายๆอย่างแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานด้วยที่แบบให้เพชรมาทำหน้าที่นี้นะครับถือว่าเป็น the best of work เลยในปีนี้นะครับผมได้แบบพาไปกินข้าวได้ป้อนข้าวเหนียวพี่เซลริมได้อยู่กับจองโมใกล้ๆถือว่าโคตร complete เลยนะครับผมเพชรรู้สึกว่าในปีนี้คนที่เข้ามาในชีวิตเพชรมีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยแบบไม่มีใครมาแบบทำร้าย
อะไรเราเลยแล้วทุกคนก็แบบเป็นเพื่อนที่ดีเป็นน้องที่ดีมากๆเลยรู้สึกว่าปีนี้เราเจอคนดีๆมากๆแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในปีนี้แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าก็คือการที่เพชรเนี่ยจะได้ไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่งเพชรจะไปในปีหน้านะครับผมประมาณปลายมีนาต้นเมษาเนาะเดี๋ยวจะไปดูซากุระด้วยและแน่นอนว่าแบบเป็นประเทศที่เพชรชอบมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ไปแฟนมีตที่นี่เป็นที่แรกนะครับผมตอนแรกจะมีที่ไทยแต่ว่าด้วยความที่โควิดก็เลยยกเลิกไปนะครับผมก็เลยเนี่ยจะไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วเพชรก็น่าจะทำคลิปไปเที่ยวญี่ปุ่นมาให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องเพจไว้ด้วยนะครับเพจว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับผมสำหรับ The Best Memory The Best Item The Best ทุกอย่างในปี 2022 นี้นะครับเพจก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่ติดตามช่องเพจพีคมาโดยตลอดนะครับผมตลอดทั้งปีเลยปีนี้ก็เหมือนได้ว่าสร้างคอนเทนต์มาเยอะพอสมควรแต่แน่นอนว่าในปีหน้าเนี่ยคอนเทนต์เพจจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยนะครับผมยังไงเพจก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่องของเพจพีคเนาะขอบคุณที่ติดตามกันมานานแล้วก็รักช่องของเพจนะครับผมหวังว่าจะติดตามกันไปนานๆนะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจกันคอมเมนต์กันได้นะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนก็แฮปปี้นิวเยียร์ขอให้ปีหน้านะครับผมเป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับรวมถึงตัวเพจเองด้วยเนาะแล้วก็หวังว่าเราจะได้มีงานเยอะๆแล้วเราก็จะได้เจอกันในปีหน้านะครับผมเพจก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วปีหน้าจะเจอกันอย่างแน่นอนนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพจพีคไว้ด้วยนะครับผมเรียกเพื่อนมากดด้วยก็ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายหลังจากที่อัดคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้ตอนนี้ต้องมาอัดเพิ่มทุกคนเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมก่อนปี 2022 หลายคนอาจจะเห็นทวิตแล้วหลายคนอาจจะเห็น Facebook ที่เพจโพสต์แล้วนะครับผมนั่นก็คือเหตุการณ์ที่พวกเพจไปกินข้าวแล้วเจอคนร้ายจะเข้ามายิงเจ้าของร้านที่เพจไปกินข้าวกันนะครับผมคือในคืนนั้นน่ะเพชรก็ไปทำงานกับพวกเติ้ลนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเลยประมาณ14คนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเลิกงานดึกไงเราก็เลยต้องไปหาอะไรกินกันซึ่งมันดึกมากแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีร้านไม่กี่ร้านเราก็เลยเลือกไปกินร้านที่ใต้ทางด่วนซึ่งเราเคยไปกินแล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ไปปกติไม่มีอะไรเลยก็ไปสั่งอาหารกันสักพักหนึ่งโต๊ะมันจะยาวแบบนี้ใช่ปะแล้วเพชรเป็นคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้คือลานจอดรถเหมือนกำลังจะสั่งอาหารอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเฮฮาแล้วก็ได้ยินเสียงดังปั้งเราก็แบบเอ๊ะพลุหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบเริ่มมีคนลุกขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยหันไปทางด้านซ้ายมือของตัวเองก็คือเพชรหันไปอย่างเงี้ยคือหันไปปุ๊บแล้วคนร้ายมันยิงปืนขึ้นนัดที่2พอดีมันเลยทำให้เพชรเห็นปืนพอดีที่มันแบบมีกระสุนยิงออกจากบ้องปืนก็เลยตกใจมากตอนนั้นก็คือก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในร้านแล้วก็หาที่หลบแล้วตอนนั้นคือแบบนาทีเสี่ยงตายในชีวิตมันคือจริงๆแหละก็คือเข้าไปหลบกับเติ้ลแล้วก็โต๊ะบังอะไรเงี้ยซึ่งเหตุการณ์นี้เอาจริงๆโชคดีตรงที่แบบโจรมันไม่เข้ามาในร้านมันแค่มายิงขู่หน้าร้านอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ทุกคนไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าก็มีเพื่อนแบบบาดเจ็บบ้างอะไรเงี้ยเราก็ถลอกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเหตุการณ์นี้ก็เลยอยากจะเอามาใส่ในคลิปนี้ไว้เลยคือมันไม่ใช่เป็น best memory แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สุดแบบที่สุดจริงๆที่สุดในชีวิตเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงนิดนึงกับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยปกติเราก็ดูเหตุการณ์กราดยิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเสียใจแต่พอตอนนี้เรามาเจอสถานการณ์จริงๆขึ้นมามันรู้สึกว่าแบบโหมันน่าหดหู่จริงๆอะไรเงี้ยพอเกิดขึ้นกับเรามันรู้สึกกลัวไปเลยอะไรเงี้ยนั่นแหละครับผมก็อันนี้ก็เลยมาอัดเพิ่มแล้วก็ใส่ไว้ในคลิปนี้ละกันว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิตเราอะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้ใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุขแล้วก็เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยตอนนี้เพชรก็โอเคขึ้นแล้วนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแบบถ้าเกิดแบบเจอเสียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็อาการโอเคขึ้นแล้วแต่แบบก็จะมีแบบระแวงเวลาออกไปข้างนอกนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะผมทั้งในเฟซแล้วก็ใน Twitter เลยนะครับเดี๋ยวไปจริงๆแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบาย